รับส่งผู้โดยสารจากสถานีหนองคายไปทางสถานีนครราชสีมาครับบนรถชุดนี้เมื่อออกจากสถานีบ้านเกาะไปแล้วจะหยุดรับส่งที่สถานีชุมทางถนนจีระเป็นสถานีต่อไปครับ แต่น้ำเรียบร้อยครับคือว่าหนองคายเชื้อ